มันบางเหรอได้ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไรคงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไปหากว่าฉันถามเธอเกิดความรู้สึกว่าล้นจนทนไม่ไหวแค่เวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตาเกิดคำถามมากมายฉันไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหนมันยังคงไม่ชัดเจนเธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กันมันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปจะซ่อนความรักที่มีเอาไว้เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันทีอะไรหากเธอต้องการให้ฉันเป็นมากกว่านี้บอกมาเลยให้ฉันรู้ตัวรักที่มีตรงกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บมาคิดคนเดียวแบบนี้เธอรู้ไหมท่าทีของเธอทำฉันไหวหวั่นและสับสนมากมายฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหนมันยังคงไม่ชัดเจนช่วยหน่อยดิเธอกับฉันเราเป็นอะไรมาอยากรู้เธอมีมันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปจะซ่อนความรักที่มีเอาไว้เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันทีอะไรนะครับมาช่วยร้องหน่อยได้ไหมเธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คำหาไม่เจอเลยจะต้องรักที่มีเอาไว้เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันทีเธอคิดยังไงกับฉันอยากช่วยบอกฉันทีทำไมร้องจบเพลงลูกโป่งเต็มมือเลยขอบคุณครับอะไรนะ